เข้าใจไหมไม่ต้องกินเข้าใจไหมออกไปมันเสียเวลาจะกินแก้วเข้าไปด้วยกูถามจริงอมไงปุ้มกินอะไรได้เก่งอ่ะ กินยาเก่งวะโอ้ยออกไปมันเสียเวลาสวัสดีวันอังคารของฉันวันพุธของนายนะตื่นเช้ามาด้วยการทะเลาะกับเพลินไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือทะเลาะกันเรื่องเข้าห้องน้ำครับทุกคนครับวันนี้ก็คือผมเนี่ยตื่นก่อนนะผมตั้งปลุก 7:45 แต่ว่าเพิ่นก็ถามว่าจะตั้งปลุก 7:45 ทำไมถ้าไม่ลุกคือกลัวลุกขึ้นมานั่งแล้ว8 โมงค่อยไปเข้าห้องน้ำแต่ว่าเพลินเนี่ย8 โมง 5 นาทีอ่ะเพลินต้องเข้าห้องน้ำไงมันก็เลยเป็นเพราะกูนี่แหละปุ้มไม่ได้ลุก7:45ปุ้มก็ไม่ได้ลุกปุ้มพูดเอาดีเข้าตัวเขาลุกขึ้นมานั่งจริงไม่รู้เขาไม่เห็นเขาเห็นปุ้มนอนเขาหันไปเขาว่าตื่นตั้งนานแล้วตื่นแต่ก่อนปลุกแล้วไงต่อปุ้มก็นอนตลอดไม่มีช่วงไหนที่ปุ้มลุกเลยอันนี้เรายังทะเลาะไม่จบใช่ปะไม่ปั๊มจะให้ข้อมูลอย่างนี้ไม่ได้กับคนอื่นแล้วปั๊มก็ดูดีแล้วปั๊มก็ทำให้ความเท็จแล้วเขาก็ผิดอ่ะโอเคแล้วมันเป็นยังไงความจริงเป็นไงเขายอมรับก็คือปั๊มไม่ลุกอะไรเลยแล้วปั๊มชอบตั้งปลุกเยอะอ่ะมันไม่ชอบอ่ะต้องปลุก2 รอบเองนะแต่มันไม่ใช่มันคือปลุกปั๊มแต่ปั๊มไม่ตื่นแล้วมันได้ยินอ่ะใครขอโทษได้ไหมปั๊มก็ทำเป็นขอโทษไปงั้นแต่ปั๊มไม่ปรับปรุงตัวเขาปรับปรุงเขาขอโทษนี่เดี๋ยว7:45 ครั้งหน้าเขาก็ตื่นแล้วถ้าไม่ตื่นเขาจะทุบจริงๆทุบให้ตายเลยได้โอเคไม่ยอมอ่ะเล่นอ่ะไม่จริงจังอ่ะเอ้าเฟิร์นไม่กินหรอมันเยอะนั่นแหละแล้วก็ตื่นขึ้นมาชงโปรตีนใช่ป่ะแล้วกูก็ถามเฟิร์นว่ามันต้องใส่ยังไงเฟิร์นก็บอกว่าก็ใส่อย่างนั้นแหละแต่อย่ากินขวดเข้าไปนะถ้ากินขวดเข้าไปจะโกรธมากไม่ใช่ใครจะกินขวดพูดว่าไงพูดว่าไงผมถามเขาทุกขั้นตอนจนเขาแบบหงุดหงิดอ่ะคือหลักการคือทำยังไงก็ได้ให้ไอสารอาหารนี้มันเข้าไปในร่างกายคือจะกินไปทั้งหมดเลยก็ได้ถ้าไม่ต้องชงก็ได้จะตักเป็นผงกรอกปากก็ได้คือทำยังไงก็ได้แต่ปุ้มวุ่นวายอ่ะคือปุ้มถามเยอะอ่ะเขาไม่รู้เปิดรู้ปันนี้คือแบบโปรตีนแบบอันเนี้ยแบบขวดแรกก็ใช่แหละแบบก็เขาไม่เคยกินก็อยากรู้มันผิดหรือเปล่าคนที่ไม่เคยทำแล้วมาที่กับข้าวอื่นไม่เคยกินก็กินเป็นอ่ะทำแค่นี้กินโอ้โหปั๊มแหย่งมากน้ำพริกกว่าปั๊มจะลองตั้งนานผมไม่น่าเชื่อปั๊มนี่เป็นไงเริ่มต้นตอนเช้าด้วยกันทะเลาะกันนะดีเป็นวันที่ดีวันนี้ไม่น่าเชื่อนะว่าปั๊มเป็นคนกินยากนะใครๆดุเขาเดี๋ยวเขาพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อแล้วปาก็อ้วนมากเลยดิใช่ป่ะเป็นคนกินยากกินยากปาอ้วนมากเลยดิเขาไม่พูดเขาแล้วไว้เนาะเขาเก็บไปเช็ดไปข้ามไม้ตายแล้วก็อันนี้กาแฟโชคช้ำและกำสวดโฮบูวันนี้2แต่ว่าวันนี้ก็คงหมดแล้วใช่ไหมขวดไอ้นี่เก็บไปแล้วใช่ปะหรือว่ายังมีเหลืออยู่หมดแล้วนะเรียบร้อยก็โอเคปุ้มหนักด้วย2แล้วปุ้มต้องไปรู้สึกว่าคาเฟอีนเยอะกว่าปกติป่ะเยอะกว่าเมื่อวานเลยว่ะแล้วก็ติดปลายขมมันนิดนึงแต่ว่ารสชาติก็ยังจริงๆไม่เท่าเมลอนวันนั้นอยู่นะวันนั้นเมลอนหรือเคนตาลูปนะเคนตาลูปป่ะเพิ่นไม่รู้เพิ่นทำตัวแบบนี้แกหลังจากที่ด่ากูเสร็จก็เพิ่นก็จะไม่รู้ไปเริ่มต้นวันกันไปอย่างนี้นะงูงี้นี่แหละเมื่อกี้ตอนจะเดินมาขึ้น MRT เว้ยกูเจอแบบสวยๆที่นึงก็คือตรงบันไดแต่ว่ากูคิดว่ามันไม่ได้แบบนี้ทุกวันนะแต่ว่าขึ้นรูปไปดูก่อนรูปนี้มันเป็นรูปบันไดเว้ยแต่กูคิดว่ามันไม่ได้เห็นแบบนี้ทุกวันเพราะว่าด้วยความที่แสงมันก็อาจจะไม่ได้ออกแบบนี้ตลอดแล้วก็คือมันดูเป็นพิกเซลดีคือมันเป็นเรื่องแบบว่า texture กับเงาอะไรเงี้ยมาต่อกันจากเมื่อกี้นะก็คือรู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง texture นะที่บันไดแต่ว่าเมื่อกี้พี่เขาเล่นดนตรีกันสุดยอดรู้สึกว่าแบบมาแต่วงเลยเหี้ยแบบสแนร์เทนเนอร์อะไรมาหมดเต็มไม่รู้เป็นวงโยหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าสุดเท่เลยแล้วกูก็เลยยืนดูซะเลยแล้วก็เลยไม่ได้คุยกับพวกมึงตอนนี้วาร์ปมากำลังจะเดินเข้าท
ที่ทำงานแล้วแต่ว่ากูรู้สึกว่าไอ้บันไดนั้นอะที่กูคิดว่ามันสวยอะเพราะว่ามันมีเงาที่มาตกกระทบกับที่บันไดเว้ยแล้วมันดูเป็นพิกเซลแล้วมันก็แบบเจ๋งอะแล้วตอนนี้คือกูตั้งเป็นรูปพื้นหลังของโทรศัพท์แล้วเรียบร้อยนะยอดเยี่ยมก็เป็นเช้าที่ดีนะเติมวันด้วยการทะเลาะกับเพื่อนแล้วก็มาเจอรูปสวยๆแล้วก็ได้ฟังดนตรีสดแต่เช้ายอดเยี่ยมไปพร้อมจะเริ่มทำงานกาแฟวันนี้ของเพิร์ดแม่งกูกินแล้วกูรู้สึกว่ากูดีดเลยกูแบบดีดเลยคาเฟอีนยอดเยี่ยมเลยพร้อมกันเริ่มวันไปทำงานกันครับวันนี้ สวัสดีครับเลิกงานแล้วครับกลับมาห้องเพื่อนเรียบร้อยแล้ววันนี้งานตึงจัดเลยคืองานกูวันนี้ไม่ต้องรอข้อมูลใช่ไหมรอนู่นรอนี่ทำไปนู่นไปนี่แล้วก็ลองวิเคราะห์ข้อมูลตึงๆอยู่แต่ว่ากว่าจะได้ทำกว่าจะออกอะไรเงี้ยก็เย็นแล้วก็แบบมันยังไม่เสร็จอย่างเงี้ยกูก็เลยรู้สึกตึงๆมาแล้วมันก็เหนื่อยลามาทั้งวันเลยวันนี้นะตอนที่ไปหาเพลินไปนั่งรอรับเพลินกลับอ่ะกูหลับไปด้วยวูบหนึ่งแล้วก็ลุกขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมากับเพลินกลับมาก็มาทำมาม่าคลุกไข่ใส่ผักกินกับซุปมิโซะคือกลัวอยากกินซุปมิโซะมาตั้งสักพักแล้วเหมือนไม่รู้ทำไมไม่ได้กินซุปมิโซะไม่แน่ใจทั้งที่มีมิโซะอยู่ในตู้เย็นนะแล้วก็ตอนแรกตั้งใจว่าจะทำแบบมาม่าซุปมิโซะเลยก็คือใส่มาม่าไปในซุปมิโซะเลยแต่ว่าพอมาคิดได้ว่ากูอยากกินไข่ด้วยถ้าใส่ซุปมิโซะไปเลยแล้วใส่ไข่เข้าไปด้วยมันคงไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ก็เลยออกมาเป็นเมนูอย่างที่เห็นนะแล้วก็นั่งกินซุปมิโซะกับสลายรู้สึกดีมากเลยฟินแต่ว่ารสชาติที่กูทำมาก็คือกูปรุงแค่ซีอิ๊วน้ำตาลนะแต่มันคุ้นๆเหมือนกูเคยกินที่ไหนในอะไรแบบนี้แต่กูไม่แน่ใจนะแต่มันรสชาติที่อร่อยเลยอร่อยแต่ว่ากูบอกไม่ถูกเพราะกูเคยกินที่ไหนแต่มันดูเป็นมาม่าเด็กแบบเข้าใจไหมไข่ผักเล็กๆผักเด็กกินได้อะไรเงี้ยแล้วก็ปรุงไม่เผ็ดก็ประมาณนี้เพราะว่าน้ำพริกมันหมดแล้วด้วยนะก็ประมาณนั้นแล้วก็ฉันก็นอนเปื่อยดูYouTube เพลินกันไปนอนเปื่อยแล้วก็เลยคิดว่าจะมาปิดคลิปกันนะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันชิวๆเลยสบายแต่ว่าวันนี้ฉันภูมิใจกับรูปที่ฉันถ่ายเมื่อเช้าที่เล่าให้ฟังมากเลยกูรู้สึกว่าขอขึ้นอีกรอบนึงแล้วกันนี่มันคือรูปนี้นี่คือใครอยากได้แบบเอาไปแบบตั้งวอลเปเปอร์โทรศัพท์นี้บอกได้เลยนะเดี๋ยวส่ง DM ไปให้หรือว่าส่งทางไหนดีวะที่มันจะรูปจะชัดๆไม่แน่ใจแต่นั่นแหละครับกูชอบมากเลยเมื่อเช้าคือด้วยความที่มันเป็นเหมือนแบบว่าพิกเซลด้วยแล้วมันก็มีความแพทเทิร์นด้วยแล้วก็แบบซิมเมทรีแต่ไม่ซิมเมทรีแต่ไม่บาลานซ์มันแบบมันเท่ชอบมากเลยว่ะแสบตานิดนึงไม่รู้ทำไมนั่นแหละยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะทำงานเหมือนเดิมเข้าออฟฟิศวันสุดท้ายของวีคนี้แล้วเพราะว่าพฤหัสศุกร์จะ work from home นะยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ